จ้าแม่นีวาเป็นเทพธิดาแห่งสวงสวรรค์ในยุคดึกดำบรรพ์ตามความเชื่อของชาวจีนย้อนไปเมื่อโลกและสวรรค์ถูกสร้างโดยผานกู่ได้มีเทพธิดาองค์หนึ่งนามว่านีวาเทพธิดานีวามีลักษณะร่างกายที่มีท่อนล่างเป็นงูหรือมังกรส่วนท่อนบนเป็นมนุษย์บางตำนานเล่าว่านางได้อยู่กินกับเทพฝูซีซึ่งเป็นพี่ชายและสามีและได้ให้กำเนิดบุตรทั้งหลายจนกลายเป็นมนุษย์ไปทั่วโลกเทพฝูซีจะเป็นผู้ปกครองท้องฟ้าส่วนเจ้าแม่นีวาปกครองโลกมนุษย์เรื่องราวมีอยู่ว่าเทพฝูซีไปทำภารกิจและปล่อยให้เจ้าแม่นีวาอยู่เพียงลำพังเจ้าแม่นีวาเกิดความคิดถึงเทพฝูซีผู้เป็นสามีอยู่มาวันหนึ่งเจ้าแม่นีวาเหงามากจึงเสด็จลงมาบนโลกมนุษย์ซึ่งมีบรรยากาศที่สวยงดงามแต่ว่ากลับเงียบเหงากว่าเดิมในขณะที่นางเที่ยวเล่นอยู่บริเวณแม่น้ำทวงหูเจ้าแม่นีวาจึงหยิบดินเหนียวมาจำนวนหนึ่งและปั้นเป็นตุ๊กตาดินเหนียวเล็กๆที่มีลักษณะรูปร่างคล้ายเทพฝูซีแต่ด้วยพลังของเทพที่ซึมซับสู่ตุ๊กตาดินเหนียวมันจึงมีชีวิตและวิ่งไปมาไม่หยุดเจ้าแม่นีวาจึงสงสัยและคิดได้ว่ามันไม่มีดวงตาและจะเห็นอะไรได้เจ้าแม่จึงนำเม็ดทรายสีดำมาวางไว้บนใบหน้าเป็นดวงตา2 ดวงและเขียนปากลงบนใบหน้าพร้อมทั้งเจาะรูให้เป็นหูจากนี้เจ้าแม่นีวาจะไม่เหงาอีกต่อไปเจ้าแม่นีวาสนุกกับเจ้าตุ๊กตาดินเหนียวตัวจิ๋วและแล้วเจ้าแม่นีวาก็คิดสนุกสร้างตุ๊กตาที่เหมือนกันขึ้นมามากมายมีความแตกต่างกันไปมีทั้งเด็กผู้ใหญ่คนแก่หนุ่มสาวเพศชายและเพศหญิงเจ้าแม่นีวาได้พยายามที่จะสร้างมนุษย์ขึ้นมาเพื่อที่นางจะได้ไม่เหงาอีกต่อไปอีกทั้งยังปรารถนาให้โลกนี้เต็มไปด้วยความมีชีวิตชีวาเจ้าแม่นีวาได้ใช้ดินปั้นมนุษย์ต่อไปเป็นจำนวนมากแต่ก็รู้สึกเหน็ดเหนื่อยและคิดว่าแผ่นดินนี้กว้างใหญ่มากเจ้าแม่นีวาจึงนำเส้นได้จุ่มดินเหนียวแล้วสะบัดไปที่พื้นเศษดินเหนียวเหล่านั้นก็ได้เกิดเป็นมนุษย์อีกแต่เพราะความไม่ประณีตทำให้มนุษย์ที่เกิดออกมานั้นพิการบ้างหน้าตาน่าเกลียดบ้างหลังจากสร้างมนุษย์ขึ้นมามากมายแล้วเจ้าแม่นีวาก็สอนให้มนุษย์สืบทอดเผ่าพันธุ์ต่อไปและสอนให้เลี้ยงดูรับผิดชอบชีวิตของรุ่นใหม่ๆหลังจากมนุษย์ถูกสร้างขึ้นมาแล้วมวลมนุษย์ก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขด้วยเหตุนี้มนุษย์จึงถือกำเนิดขึ้นบนโลกและบางตำนานก็บอกว่าที่มนุษย์มีชีวิตก็เพราะเหงื่อของเจ้าแม่นีวาหยดลงมาโดนดินที่ปั้นไว้ชาวจีนจึงยกย่องให้เจ้าแม่นีวาคือพระมารดาผู้ให้กำเนิดชีวิตเหล่าบรรดามนุษย์ก็ใช้ชีวิตมาเรื่อยๆจนกระทั่งวันหนึ่งท้องฟ้าปกคลุมไปด้วยเมฆสีดำมืดครึ้มเกิดฟ้าร้องเกิดฟ้าผ่าโดยตำนานบอกว่าเดิมทีมังกร4 ตัวเป็นผู้ยกเสาค้ำยันสวรรค์เอาไว้แต่แล้ววันหนึ่งมังกรทั้ง4ได้ต่อสู้กันเองและทำให้เสาพังทลายลงส่งผลให้ท้องฟ้าและสวงสวรรค์พังพินาศและแผ่นดินก็สุ่มเสี่ยงตกอยู่ในอันตรายแผ่นดินทั้ง9แตกแยกออกจากกันไฟอันโหดร้ายลุกโชนอย่างไร้หนทางมอดน้ำไหลท่วมเกิดอุทกภัยร้ายแรงอุกกาบาตนับไม่ถ้วนตกลงมายังพื้นโลกและป่าไม้ถูกทำลายอย่างมิอาจประเมินได้น้ำท่วมพัดพามนุษย์จำนวนมากผู้คนพยายามดิ้นรนเอาชีวิตรอดวุ่นวายไปทั่วทุกหนทุกแห่งเจ้าแม่นีวามองดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยความโศกเศร้าใจทนเห็นมนุษย์ที่เป็นลูกหลานของตนต้องรับเคราะห์กรรมเช่นนั้นไม่ได้จึงเตรียมที่จะสมานรอยรั่วบนท้องฟ้าเจ้าแม่นีวาหาเก็บไม้แห้งมาจากทุกหนแห่งมาวางไว้ตรงรอยแยกของท้องฟ้า
ไม้แห้งเหล่านั้นได้ถูกวางกองจนสูงเกือบเสมอท้องฟ้าจากนั้นเจ้าแม่ก็นำหิน5 สีมารวมไว้กับกองไม้แห้งและจุดไฟขึ้นเพื่อหลอมหิน5 สีได้ถูกไฟเผาติดต่อกันตลอด81 วันเมื่อหิน5 สีหลอมเรียบร้อยแล้วเจ้าแม่นีวาได้นำหินเหล่านั้นไปสมานรอยแยกบนท้องฟ้าทีละจุดทีละจุดซึ่งหินนั้นร้อนมากๆแต่เจ้าแม่ได้อดทนเพราะไม่อยากให้ลูกหลานทั้งหลายได้รับความลำบากจากนั้นได้ใช้เท่าถ่านจากการหลอมหินมาถมทับในที่ที่มีน้ำท่วมและน้ำก็เริ่มเหือดแห้งท้องฟ้าเริ่มกลับสู่สภาพเดิมเจ้าแม่นีวากังวลว่าฟ้าจะทรุดลงมาอีกจึงนำขาทั้ง4ของเต่ายักษ์มาค้ำท้องฟ้าแทนเสาค้ำโลกในที่สุดท้องฟ้าก็สว่างไร้เมฆบดบังทุกอย่างกลับมามีชีวิตชีวาหลังจากมหันตภัยครั้งนั้นมนุษย์ได้สรรเสริญเจ้าแม่นีวาเป็นมารดาแห่งมนุษยชาติอีกหนึ่งตำนานที่ถูกบันทึกไว้ในพงศาวดารจีนและคัมภีร์ไคเพ็กว่ามีชีวิตอยู่จริงในประวัติศาสตร์ว่ากันว่าเจ้าแม่นีวาลงมาเกิดเป็นมนุษย์เป็นน้องสาวของฮกฮิลีฮ่องเต้หรือเทพฝูซีซึ่งตรงกับตำนานที่เล่ามาข้างต้นพอฮกฮิลีฮ่องเต้สวรรคตแล้วเจ้าแม่นีวาก็ได้ขึ้นครองราชย์เป็นฮ่องเต้นามว่าพระนางหนึ่งฮอสีฮ่องเต้เจ้าแม่ได้ปกครองประชาชนอย่างร่มเย็นเป็นสุขตลอดมาส่วนภารกิจที่เป็นตำนานอย่างการอุดรอยรั่วของฟ้านั้นจริงๆแล้วคือการอุดรอยร้าวของภูเขาปุดจิ๋วซั่วรอยร้าวนั้นเกิดขึ้นตอนที่เจ้าแม่ให้จอกเอียสีไปปราบกบฏขุนนางคังห้วยโดยการจับคังห้วยฟาดหัวกระแทกกับภูเขาปุดจิ๋วซั่วจนเกิดรอยร้าวจากรอยร้าวของภูเขานั้นทำให้ลมหนาวได้พัดเข้ามาประชาชนตกอยู่ในความหนาวเย็นพระนางจึงหาวิธีแก้ไขโดยนำหิน5 สีมาหลอมเป็นเวลา49 วันแล้วเอาไปอุดตรงรอยร้าวความหนาวเย็นจึงสลายไปว่ากันว่านางปกครองประชาชนถึง900 ปีก็จบไปแล้วนะคะตำนานของเจ้าแม่นีวาซึ่งก็มีเรื่องราวมากมายที่เล่าขานกันมาถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลองฟังสตอรี่ด้วยนะคะถ้ามีเนื้อหาผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะคะและสำหรับคลิปต่อไปเพื่อนๆอยากฟังเรื่องอะไรหรือมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปนะคะเราอ่านทุกคอมเมนต์ค่ะ